ลิปนี้นะคะก็เป็นการสร้างเสียงเอฟเฟกต์ง่ายๆนะคะด้วยอุปกรณ์ใกล้ตัวนั่นเองนะคะซึ่งจะมีเสียงอะไรบ้างก็ลองฟังดูค่ะเสียงนี้ค่ะแล้วเสียงนี้ล่ะก็ยังคงเป็นเสียงขวดน้ำอยู่นะคะบีบเข้าไปค่ะก็จะเกิดเสียงที่แตกต่างกันอีกนะคะเสียงกำลังกวาดพื้นนั่นเองค่ะเสียงเตียงนอนค่ะแล้วเสียงนี้ล่ะเสียงกระดิ่งค่ะก็ใช้หลายๆอันหน่อยนะคะเสียงเครื่องซักผ้าค่ะเสียงเครื่องตอกบัตรค่ะอันนี้ค่อนข้างเจ็บตัวหน่อยนะคะแล้วเสียงนี้ล่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างการสร้างเสียงเอฟเฟกต์ง่ายๆค่ะ